ก่อนอื่นจะต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยเพราะว่าได้ทำความผิดหวังมาให้ถึงเดือนกว่าเหตุที่ทำความผิดหวังตามกำหนดว่าจะมาพูดแล้วไม่ได้มาก็เนื่องจากติดขัดการสอนบรรยายที่มหาวิทยาลัยสงฆ์เนื่องจากถ้าหากว่าวันใดเป็นวันหยุดตรงกับวันพระวันนั้นทางมหาวิทยาลัยก็ต้องเปิดสอนชดเชยในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นเมื่อเดือนที่แล้วทั้งเดือนจึงขาดที่จะมาแสดงธรรมะคาถาณสถานที่นี้ในวันนี้หัวข้อเรื่องให้ชื่อว่าสุนทรียภาพในพระพุทธศาสนาซึ่งจะได้นำสิ่งที่เป็นสุนทรียะในพระพุทธศาสนาเท่าที่เห็นว่าเป็นจุดเด่นและเป็นข้อสำคัญที่ควรจะกำหนดรู้มาบรรยายเล่าเป็นตอนๆไปเฉพาะในวันนี้ก็จะขอบรรยายตอนที่หนึ่งเกี่ยวกับสุนทรียะในพระพุทธศาสนาคำว่าสุนทรียะนี้ศิลปินได้กล่าวไว้ว่าทุกสิ่งในโลกไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นย่อมมีสุนทรียะในตัวถ้าหากว่าเราผู้ดูเป็นผู้เข้าใจมองไม่มีสิ่งใดที่จะไม่เป็นสุนทรียะอันนี้ก็พูดไปตามภาษาของนักศิลปะที่มองทุกอย่างเป็นศิลป์เหมือนกับธรรมะก็เหมือนกันผู้ที่เป็นนักธรรมะย่อมมองเห็นความเป็นไปต่างๆในโลกทุกแง่ทุกมุมเป็นคติธรรมได้ท่านจึงเปรียบเหมือนกับแพทย์แผนสมัยโบราณอย่างหมอชีวกถูกส่งไปเรียนวิชาแพทย์ที่มหาวิทยาลัยปัตตศิลาก่อนจะจบหลักสูตรรับปริญญาของแพทย์จากสำนักอาจารย์ได้สั่งให้หมอชีวกไปดูบรรดาต้นหมากรากไม้ในป่าว่าต้นหมากรากไม้ชนิดใดบ้างที่ทำยาไม่ได้ที่มาประกอบเป็นสมุนไพรรักษาโรคไม่ได้หมอชีวกรับคำสั่งอาจารย์แล้วก็ไปเที่ยวดูต้นไม้ในป่าทั้งหมดปรากฏว่าทุกต้นเป็นยาได้หมดหาต้นไม้ที่ทำยาไม่ได้ไม่เจอกลับมาเรียนอาจารย์ว่าไม่มีเลยต้นไม้ในป่าทุกต้นเท่าที่ผ่านเท่าที่ดูล้วนมีสรรพคุณทั้งนั้นอาจารย์จึงได้มอบปริญญาให้ว่าถ้าเช่นนั้นเธอก็สำเร็จวิชาแพทย์จากสำนักฉันแล้วนี่เป็นการทดสอบให้เกิด experience ขึ้นในตัวเพราะผู้ที่จะรู้หลักเพียงทฤษฎีอย่างเดียวนะไม่เพียงพออาจารย์จะได้ทดสอบความรู้วุฒิของหมอชีวกด้วยการใช้ experience ซึ่งหมอชีวกถ้าไม่เก่งจริงแล้วก็ไม่สามารถมองทะลุปลุกโปร่งถึงคุณประโยชน์ของต้นหมากรากไม้ทุกชนิดในป่าได้เมื่อรู้ว่าต้นหมากรากไม้ทุกชนิดในป่าเป็นยาได้จึงชื่อว่าหมอชีวกนั้นจบแพทย์ศาสตร์โดยสมบูรณ์แล้วอาจารย์จะได้มอบปริญญาและสำเร็จกลับมาเป็นหมอหลวงประจำพระเจ้าพิมพิสารต่อไปต่อมาก็ได้เป็นหมอหลวงประจำองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคด้วยนี่คือเรื่องของหมอชีวกคือเรื่องของหมอมองทุกสิ่งต้นไม้ทุกต้นเป็นยาได้ฉันใดศิลปินย่อมมองทุกสิ่งเป็นสุนทรียะได้ฉันนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสุนทรียะในตัวการมองธรรมะให้เป็นสุนทรียะไม่ใช่ว่าเราแกล้งมองที่จะให้มันเป็นแต่มันเป็นไปโดยธรรมดาของธรรมะนั้นอยู่แล้วเพราะว่าธรรมะเป็นเรื่องสำหรับข้อปฏิบัติของชีวิตการครองชีวิตนั้นจะต้องมีศิลปะผู้ที่ครองชีวิตโดยไม่รู้จักการใช้ศิลปะนั้นผู้นั้นจะไม่ประสบความสำเร็จของชีวิตไม่ประสบความสุขของชีวิตแต่ถ้าผู้ใดรู้จักการใช้ศิลปะในการครองชีวิตแล้วผู้นั้นจะได้ประโยชน์จากชีวิตและความสุขจากชีวิตอย่างมากมายก็เมื่อธรรมะเป็นคุณสมบัติของการครองชีวิตเช่นนี้ธรรมะจึงชื่อว่าเป็นสุนทรียะในตัวไม่ว่าเราจะมองในมุมใดมุมหนึ่งแง่ใดแง่หนึ่งเราก็จะประสบพบเห็นสุนทรียะในพระพุทธศาสนาเสียทุกด้านเพราะฉะนั้นคำว่าสุนทรียะในที่นี้ไม่ได้จำกัดหมายเพียงแต่เรื่องของศิลปะวัตถุการก่อสร้างเช่นวัดวาอารามหรือพระพุทธปฏิมามีได้แต่หมายถึงตัวธรรมะอันเป็นคุณสมบัติของการปฏิบัติด้วยหรือศิลปะด้วยตกลงสุนทรียะในพระพุทธศาสนานี้มีสองชั้นนอกหมายถึงสุนทรียะทางด้านวัตถุเช่น
การก่อสร้างวัดวาอารามพระพุทธปฏิมาลวดลายศิลปะต่างๆส่วนด้านในนั้นหมายถึงตัวธรรมะโดยตรงคราวนี้เมื่อธรรมะของพระพุทธเจ้ามีจำนวนมากการที่เราจะศึกษาสุนทรียะในศาสนานั้นเราก็ต้องแยกประเด็นในการศึกษาประเด็นแรกที่ผมอยากจะนำมาพูดก็คือว่าสุนทรียะในด้านชาติภูมิของพระพุทธองค์นี่เป็นข้อที่หนึ่งสุนทรียะในด้านชาติภูมิของพระพุทธองค์นั้นเราพิจารณาชีวประวัติของบรรดาจอมศาสดาที่เป็นเจ้าของศาสนาใหญ่ๆในโลกมาเปรียบเทียบจะเห็นได้ว่าชีวประวัติของศาสดาบางศาสนานั้นเป็นไปด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจมีความยากจนหม่นหมองมีชาติตระกูลที่ไม่ได้รับการยกย่องจากสังคมบางคนก็มีอาชีพเป็นผู้นำทางในการค้าขายบางคนก็เกิดในสกุลที่ไม่มีโอกาสจะส่งเสียลูกให้ได้รับการศึกษาดีคือว่าเป็นเกษตรกรก็มีเป็นผู้เลี้ยงปศุสัตว์ก็มีสิ่งแวดล้อมในประเทศท้องถิ่นนั้นก็เป็นประเทศที่เรียกว่าได้ในทางพัฒนาอย่างภาษาพูดเดี๋ยวนี้คือเป็นเมืองป่าเมืองดงอยู่ในท่ามกลางทะเลทรายนี่เป็นชาติภูมิข้อบกพร่องในด้านสุนทรียะที่เราเมื่อเปรียบเทียบกับชาติภูมิของพระพุทธเจ้าแล้วจะเห็นว่าต่างกันไกลทีเดียวอินเดียก่อนพุทธกาลถึง1,000 ปีเป็นยุคทองของความคิดบรรดานักปราชญ์เจ้าลัทธิต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงคิดนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่แต่ว่าบรรดานักปราชญ์เขาคิดกันมาก่อนตั้งพันปีแล้วแต่พระพุทธเจ้าได้ทรงพบความสำเร็จที่เหนือกว่ายิ่งใหญ่กว่าบรรดาเจ้าลัทธิอื่นอันเป็นข้อที่ทำให้พุทธศาสนาแตกต่างกับลัทธิเหล่านั้นนี่ก็แปลว่าพุทธศาสนาไม่ได้เกิดในบ้านป่าเมืองเถื่อนชนิดที่จะว่าอะไรก็ว่าตามกันทำอะไรก็ทำตามกันโดยที่ผู้ที่ทำตามนั้นไม่ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดที่ตัวเองไตร่ตรองไม่ได้แต่พุทธศาสนาเกิดขึ้นในท่ามกลางคนมีปัญญาคนฉลาดคนที่เขากำลังคิดปัญหาชีวิตคนที่กำลังต้องการค้นคว้าหาความจริงจากชีวิตต้องการเหตุผลการที่พระพุทธศาสนาได้รับชัยชนะจนกระทั่งสามารถตั้งเป็นศาสนาหนึ่งเอกเทศต่างหากนั้นก็นับว่าเป็นสุนทรียะข้อหนึ่งของพุทธศาสนาในแง่ชาติภูมิเมื่อพูดถึงประเด็นในแง่ชาติภูมิเช่นนี้บางท่านก็อาจจะแย้งว่าก็แคว้นสักยะซึ่งมีเมืองกบิลพัสเป็นเมืองหลวงนั้นได้ความว่าเป็นมือขึ้นของแคว้นโกศลไม่ใช่หรือการที่พระพุทธเจ้าเป็นไปถือประสูติในแคว้นสักยะนั้นไม่เป็นเหตุให้เกิดความด้อยในทางชาติภูมิหรือในข้อนี้เราต้องทราบข้อเท็จจริงซะก่อนว่าอินเดียในครั้งโบราณเขาไม่ได้ถือเรื่องเอกราชหรือมหาอำนาจยิ่งใหญ่เป็นสำคัญเท่าเรื่องชาติวรรณเลยตรงกันข้ามถ้าหากว่าบุคคลแม้จะเป็นผู้มีอำนาจราชศักดิ์ประการใดแต่ถ้าเกิดในวรรณะต่ำในสกุลต่ำบุคคลนั้นสังคมก็ไม่ได้ให้การยกย่องเทิดทูนมากมายนะนอกจากบรรดาบริวารที่ตกอยู่ในอำนาจของท่านผู้นั้นจะยกย่องด้วยความเกรงกลัวในอิสริยยศแต่ว่าในสังคมทั่วไปแล้วเขาไม่ได้ยกย่องยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าประเสนที่โกศลซึ่งดูฐานะก็เป็นมหาราชาธิราชองค์หนึ่งที่ได้รับสวยสาบรรณาการจากแคว้นสักยะแคว้นสักยะจะต้องส่งสวยเครื่องราชบรรณาการให้พระเจ้าประเสนที่ในขณะที่พระเจ้าประเสนที่เกิดมีความประสงค์ต้องการจะเป็นพญาสนิทกับพระศาสดาถึงกับส่งทูตไปขอสักยะธิดามาอภิเษกสมรสนั้นสภาเจ้าสักยะได้ตั้งข้อรังเกียจพระเจ้าประเสนที่ว่าเป็นคนวรรณะต่ำที่ได้ดีก็เพราะว่าบรรพบุรุษได้ทำการรัฐประหารอำนาจในประเทศนั้นแล้วก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นแต่ในทางชาติวรรณแล้วก็ไม่สมควรที่สักยะธิดาจะไปคืนอภิเษกสมรสกับคนวรรณะเช่นนั้นด้วยในที่สุดจึงได้ส่งลูกนางคาสีไปให้ไปเป็นเหสีของพระเจ้าประเสนที่โดยปกปิดความจริงไว้อันนี้จะเห็นได้แล้วว่ากิตติภูมิทางการเมืองนั้นไม่ใหญ่กว่ากิตติภูมิทางชาติวรรณ
กิตติภูมิชาติวันนั้นสูงกว่ากิตติภูมิทางการเมืองกิตติภูมิทางการเมืองเป็นเรื่องเพียงชั่วแหล่งของอำนาจแต่กิตติคุณทางชาติวันนั้นสังคมอินเดียในยุคโบราณถือกันเป็นเรื่องเรียกว่าชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวชั่วลูกชั่วหลานเกิดกันไม่รู้จักสิ้นสุดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการที่พระผู้มีพระภาคทรงถือปฏิสนธิในสักยวงศ์นั้นก็เป็นการสมควรแล้วเพราะว่าวงสักยะสังคมอินเดียซึ่งเป็นพวกถือชั้นวรรณะรุนแรงยอมยกย่องว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายมารดาทั้งฝ่ายบิดาคือลำดับโทษสิ้นไปถึง7 ชั่วโคตรไม่มีการมัวหมองหรือสังเคราะห์ด้วยการสมรสกับคนวรรณะอื่นเลยเป็นวรรณะกษัตริย์ที่สืบมาจากสุริยวงศ์แท้กษัตริย์โบราณที่อินเดียมี2 วงด้วยกันวงหนึ่งเรียกว่าสุริยวงศ์วงหนึ่งเรียกว่าจันทรวงศ์สุริยวงศ์นั้นคือสายตรงจากพระเจ้าปิตุวากุหรือเรียกกันในภาษาบาลีว่าพระเจ้าโอกากราชจันทรวงศ์นั้นก็สื่อสายมาจากพระเจ้ารามจันทร์คือพระรามในวรรณคดีรามเกียรติซึ่งเป็นตำแหน่งราชวงศ์กษัตริย์โบราณ2 วงนี้นับถือกันว่าเป็นราชวงศ์ตัวอย่างในทางมีเลือดเนื้อเชื้อไขบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์วงสักยะเป็นสาขาหนึ่งของสุริยวงศ์ซึ่งแยกออกไปตั้งแว่นแคว้นขึ้นในแถบถิ่นหิมพานต์เพราะฉะนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ยังสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตก่อนหน้าที่จะมาถือปฏิสนธิในโลกมนุษย์นั้นเมื่อเทพยดาในแสนโกฏจักรวาลกราบทูลอัญเชิญพระองค์จึงได้แสดงปัญจวิโลกนะพิจารณาความเป็นไปของโลกตั้งแต่โลกที่จะทรงอุบัติประเทศที่จะทรงอุบัติสกุลที่จะทรงอุบัติแล้วก็พระพุทธบิดาพระพุทธมารดาที่จะเป็นของพระองค์ที่จะเข้าไปถือความอุบัตินั้นเป็นลำดับชั้นลงไปพระองค์จึงเรียกเอาแฟนสักยะหรือสักยวงศ์นี่แหละเพราะถือกันว่าเป็นวงที่มีชาติวันบริสุทธิ์เป็นสาขาของสุริยวงศ์เพราะฉะนั้นกิตติภูมิทางการเมืองจึงไม่ยิ่งใหญ่สำคัญเท่ากับกิตติภูมิทางชาติวันเหตุนี้พระผู้มีพระภาคของเราจึงได้ถืออุบัติขึ้นในวงสักยะในข้อนี้นะพวกพราหมณ์ซึ่งเป็นเจ้ายกตัวอย่างในเรื่องในบุพนะเขาก็ยอมยกนิ้วให้ยกตัวอย่างเช่นว่าโสนคันธพราหมณ์โสนคันธพราหมณ์นี่มีอายุตั้ง100 กว่า120 ปีโสนคันธะเป็นผู้กินส่วนเมืองจำปานครคือเป็นเจ้าเมืองด้วยเป็นเจ้าลัทธิด้วยพอรู้กิตติศัพท์พระพุทธเจ้านำภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่มาพักอยู่ที่กะโมคารณีชื่อว่าคัคคณาในแขวงเมืองจำปาโสนคันธพราหมณ์ก็ปรารภเหตุที่จะไปเฝ้าพระองค์แต่บรรดาบริวารบอกไม่ควรท่านโสนคันธะเป็นผู้ใหญ่ข่าวปู่ของพระสมณะโคดมแล้วท่านโสนคันธะก็เป็นการที่7 ชั่วโคตรบริสุทธิ์บริบูรณ์ทางด้านมารดาบิดาโสนคันธะก็เป็นผู้รู้จบไตรเทศโสนคันธะก็เป็นผู้ที่มหาปราชญ์ใหญ่ๆในอินเดียเช่นว่าชานุโสนิพรามโตเทยพรามตังคีพรามโสกรสาติพรามเป็นต้นถือเป็นอาจารย์ท่านโสนคันธะก็ยังเป็นคนที่พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าเกษมที่ได้แสดงอัญชลียกรรมสามีติกรรมได้ถวายภูมิไทยไว้ให้กับท่านเป็นจำนวนมากแม้แต่ผู้ที่เวลาตกใจไอจามก็เปล่งคำบูชาออกมาว่าข้าพเจ้าท่านนอบน้อมในท่านโสนคันธะก็เมื่อท่านโสนคันธะบริบูรณ์ในคุณสมบัติเห็นปานเช่นนี้แล้วควรที่พระสมณะโคดมจะเดินทางมาเฝ้ามาหาท่านโสนคันธะมากกว่าที่ท่านโสนคันธะจะเดินทางไปหาพระสมณะโคดมโสนคันธพราหมณ์นั้นเป็นบัณฑิตเมื่อถูกลูกน้องยับยั้งด้วยการให้เหตุผลเช่นนี้ท่านจึงชี้แจงให้ลูกน้องทั้งหลายฟังว่าเดี๋ยวก่อนท่านทั้งปวงยังไม่รู้คุณสมบัติของพระสมณะโคดมที่มียิ่งกว่าเรายกตัวอย่างเช่นว่าพระสมณะโคดมนั้นท่านมีชาติดีคือเกิดเป็นชาติกษัตริย์ท่านเกิดในสกุลดีคือสักยะสกุลท่านเกิดโคตรดีคือโคตมะโคตมะเนี่ยคำว่าโคตมะไม่ได้แปลว่าวัวโคอย่างบางคนแปลไปตามตัวหนังสือนะครับโคตมะในที่นี้แปลได้หลายไหนในย่าหนึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์นี่ก็เรียกโคตมะได้ในย่าหนึ่งหมายถึงดอกบัวโคตมะได้ในย่าหนึ่งหมายถึงขอโทษไม่ใช่ดอกบัวดอกทานตะวันในย่าหนึ่งหมายถึงดอกทานตะวันดอกทานตะวันนี่ก็เรียกว่าโคตมะได้ในย่าหนึ่งหมายถึงวัวเพราะฉะนั้นโคตมะโคตรนี่ไม่ได้แปลว่าวัวแต่แปลว่าพระอาทิตย์เพราะคำว่าโคตมะนั้นแปลว่าพระอาทิตย์ก็ได้แปลอย่างนี้พระสมณะโคดมมีบิดาและมารดาบริสุทธิ์7 ชั่วโคตรตามลำดับชั้นขึ้นไปไม่มีมือทิม8 เดือน
ในทางเลือกเนื้อเชื้อไขพระสมณะโคดมเป็นผู้มีความรู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะคือรู้จักรู้ด้วยประพฤติตามสิ่งรู้ได้ด้วยพระสมณะโคดมเป็นผู้มีรูปงามเป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานเป็นผู้กล่าวประโยชน์เป็นผู้ทำความเบิกบานใจแก่ผู้เข้าหาแล้วก็เป็นสรณะของบรรดามหาพรามใหญ่ๆเช่นสานิโสนิพรามจังกีพรามโตเทยพรามโอกรสาภิพรามมหาพรามเหล่านี้ก็เริ่มถึงพระสมณะโคดมเป็นที่พึ่งพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ๆที่พระเจ้าพระเสงที่โกศลพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าอุเทนก็ถึงพระสมณะโคดมเป็นที่พึ่งและเทพธิดามีพระจตุมหาราชพระปัตตะก็ถึงพระสมณะโคดมเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นควรที่พวกเราจะเป็นฝ่ายไปหาพระสมณะโคดมในฐานะที่พระสมณะโคดมอุตส่าห์ไม่เยี่ยมบ้านเมืองของเราเลยทีนี้นี่โสรกันตพรามพรามแก่อายุ120ผู้เป็นลูกศิษย์ว่าอย่างนี้บรรดาลูกศิษย์ก็บอกว่าถ้าพระสมณะโคดมประกอบด้วยคุณสมบัติดังที่ท่านอาจารย์พรรณนามาแล้วอย่าว่าแต่ว่าท่านมาพักอยู่ที่สวนโมกรณีพักคราดงไม้จำปาต่างแขวงนครจำปาของเราเลยต่อให้ต้องเดินทางแบบคอนอาหารแบกคอนเดินทางร้อนแรงไปหาอีกไกลเท่าไกลพวกเราก็ควรจะขนขวายไปกันลูกศิษย์ว่าอย่างนั้นเลยท่านอาจารย์ทั้งศิษย์ก็พากันยกขบวนมาเข้าพระพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องเกียรติภูมิสุนทรียภาพทางชาติภูมิของพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยไม่มีภูมิได้ในพระนครอย่างพวกเจ้าลัทธิอื่นเจ้าศาสนาอื่นเขามีเจ้าศาสนาอื่นมีภูมิได้เลยบิดามารดาบ้างมีภูมิได้เลยสกุลบ้างมีภูมิได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องเชื้อขายที่บางทีเกิดมาก็หาพ่อไม่ได้ดูก็มารดาตั้งครรภ์ขึ้นมาอ้างว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบ้างบิดาไม่ยอมรับท่านผู้นั้นเป็นบุตรบ้างแต่ท่านก็มีผู้ลิบลับมากระซิบบอกว่าผู้นั้นแหละเป็นลูกของฉันเองอย่างนี้ก็มีคือมีเป็นว่าอย่างนี้ที่จะให้ผู้ที่เขาไม่รู้สายตั้งข้อหาทวงติงประนามว่าอย่างนี้ก็ได้แต่สำหรับพระศาสนาของเรานั้นมุ่งได้ในเรื่องชาติภูมิไม่มีเลยอันนี้ก็เป็นสุนทรียภาพประการแรกในด้านชาติภูมิประการที่สองสุนทรียภาพในเรื่องอัตตประวัติส่วนตัวอัตตประวัติส่วนตัวนั้นถ้าเราจะไปปรับกับชีวิตของเจ้าลัทธิศาสนาอื่นเจ้าลัทธิบางเจ้าลัทธิตั้งลัทธิขึ้นมาด้วยอารมณ์3ประการคืออารมณ์โลภหนึ่งอารมณ์โกรธหนึ่งอารมณ์หลงหนึ่ง3ข้ออารมณ์โลภเป็นอะไรอยากจะได้ลาภสักการะอยากจะได้บรรดาจิตวิญญาณอยากจะให้เขายกย่องว่าเป็นศาสนาก็ตั้งศาสนาหรือตั้งลัทธิขึ้นเพื่อประโยชน์ดังที่ว่ามานี้บางคนก่อนจะตั้งตัวเป็นศาสนานั้นเป็นคนไม่มีอะไรเลยเรียกว่าไม่มีอะไรก็มาติดตัวเลยแต่ท่านเขาตั้งเป็นศาสนาตั้งตัวเองเป็นศาสนาขึ้นมาก็อาศัยอิทธิพลของศาสนาเที่ยวตีบ้านตีเมืองตั้งตัวเป็นกษัตริย์พูดง่ายๆว่าอาศัยศาสนาเป็นเครื่องมือสำหรับก้าวไปสู่พลังความเป็นกษัตริย์อย่างนี้ก็มีบางคนตั้งศาสนาขึ้นมีอารมณ์โกรธหรือตั้งลัทธิขึ้นมีอารมณ์โกรธเช่นมีตัวได้จากถูกเขาดูถูกดูหมิ่นในสังคมหรือตั้งลัทธิตั้งศาสนาคือจะต้องการแก้แค้นสังคมประชดประชันแหลกมันสังคมแล้วก็ตั้งลัทธิศาสนาขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวนี้ก็มีบางศาสนาหรือบางลัทธิตั้งศาสนาและลัทธิขึ้นด้วยความหลงคือรู้เท่าไม่ถึงการตั้งขึ้นมาก็มีประเทศนี้ยกตัวอย่างเช่นว่าสันชัยเวรบุตรคือในหนึ่งในครูทั้ง6คนรุ่นสมัยพุทธกาลสันชัยเวรบุตรเนี่ยเป็นอัญญาณว่าหรือเรียกว่าอมราวิเศษกะทิจิตกล่าวว่าพระพักฝ่ายเหมือนกับปลาไหลจับไม่อยู่เพราะตัวนั้นมีความรู้ใจจริงๆไอ้ขั้นจะพูดอะไรยืนยันเด็ดขาดเป็นใจรู้ก็คือเขาจะจับสายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจึงกล่าวเบียงไปกับเบียงมาสมมติว่าใครมาตั้งปัญหาถามอาจารย์สันชัยบอกว่าอาจารย์ชาติหน้ามีไหมอาจารย์สันชัยจะย้อนถามผู้ถามบอกว่าแกล่ะเชื่อว่ามีไหมเพราะฉะนั้นบอกว่าฉันไม่เชื่อสันชัยจะตอบว่าข้าก็ไม่เชื่อชาติหน้าไม่มีแต่ในประเด็นเดียวกันถ้ามีอีกคนหนึ่งมาถามว่าชาติหน้ามีไหมจะย้อนถามว่าแกเชื่อว่ามีไหมถ้าเขาตอบว่าเชื่อสันชัยจะตอบว่าข้าก็ว่าเชื่อชาติหน้ามีตกลงว่าคำพูดของสันชัยเนี่ยเป็นการสอบบ่ายเบียงไม่กล้ายืนยันพยากรณ์ข้อเท็จจริงลงมาเด็ดขาดว่ามันมีหรือไม่มีพูดบ่ายเบียงไปตามคำถามที่มีผู้ถูกปัญหามาถามที่ตอบบ่ายเบียงเช่นนี้ก็เพราะเกิดจากปัญญาค
คือโมหะไม่รู้จริงเมื่อไม่รู้จริงแล้วก็ไม่สามารถจะยืนยันความจริงออกมาได้ใครจะพูดไปทั้งที่ไม่รู้หรือก็กลัวจะเสื่อมลาภเสื่อมสักการะเสื่อมผู้นับถือการตอบเช่นนี้จึงเข้ากับว่าตอบเอาใจผู้ถามอย่างน้อยก็ไอ้ผู้ถามรู้สึกว่าตนนั้นมีทิฏฐิร่วมกับผู้ถามนั้นจะได้ผู้ถามมาเป็นพวกด้วยอาจารย์ขันธ์ชัยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงตั้งลัทธิขึ้นด้วยอำนาจของอัญญาณเป็นอัญญาณวาทะอันประกอบด้วยโมหะเป็นต้นมัคคิภูสาระนี่ตั้งขึ้นโดยอารมณ์โกรธวิโกรธเป็นพื้นฐานมัคคิภูสาระน่ะเดินเป็นข้าในบ้านเขาเป็นข้าเขาชื่อว่าเป็นข้าตั้งแต่เด็กแล้วก็มันหนุนนายสั่งให้ตักน้ำทำความสะอาดแล้วก็ไปจ่ายตลาดซื้อนมซื้อเนยนาจะแบบหม้อนมอย่างแขกแบบคืนเลยว่าคืนแล้วก็หัวคืนอยู่แล้วก็เดินคืนเลยโชว์ข้างเลยเดินล้อเพลงมาตามถนนพอมาเจอมาถึงหน้าประตูบ้านก็เองนี่ไอ้ลมเป็นหม้อดินตกมาแตกกระจายหมดแต่กูการผิดว่านายจะจับกูไปเชือดไปคุมไปขังก็หนีนายก็วิ่งไล่ตรวจจับภาพหนีคว้าผ้าที่กระหงคว้าได้แต่คว้าตัวไม่ได้ก็เลยสลัดผ้าที่ตัวกายหนีไปเลยพอตัวกายหนีไปเลยตั้งแต่นั้นมาก็ไม่หนีผ้าถ้าไหนเราไม่หนีผ้ามาแล้วตัวกายหนีต่อหน้าชาวกำนันแล้วเราจะตั้งชื่อผู้วิเศษละว่าบัดนี้ฉันเป็นพระอรหันต์แล้วฉันไม่ต้องหนีผ้าฉันสิ้นอายแล้วคนใดยังไม่อายคนนั้นยังไม่เป็นอรหันต์ถ้ายังมีความรู้สึกในเรื่องเครียดอยู่จะต้องติดมาแล้วคนนั้นยังไม่เป็นอรหันต์ต้องยังฉันสิฉันเป็นอรหันต์แทนหมดอายแล้วไม่มีการละวันที่ก็หมดอายนะไม่ใช่แกก็ไม่อายแต่แกขนุ่งแกถูกนายเขาไล่กล้าไปแกเลยจะได้ความจริงเรื่องอายแต่วันนั้นเลยนี่นักคิดโทสะแล้วก็ตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิด้วยอารมณ์โทสะต้องการจะแก้แค้นสังคมประชดประชันสังคมเพราะแกเป็นข้ามาก่อนแกเลยสอนลัทธิอริยวาทะทำดีก็ไม่ได้ดีทำชั่วก็ไม่ได้ชั่วนี่ก็สอนอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนี่เราก็เห็นว่าอัตตประวัติในกระทั่งส่วนตัวของเจ้าลัทธิและเจ้าศาสนาเหล่านี้มีข้อไม่ได้หรือเป็นได้กล่าวมาแต่เราเนี่ยพิจารณาดูอัตตประวัติของพระผู้มีพระภาคเราจะมีความภาษาพระเรื่องไหวว่าพระองค์มีข้อมูลของต่างๆมานี้คือหนึ่งทรงชี้มือด้วยความผาสุกตามเยี่ยงโลกียวิสัยทุกประการไม่เคยไม่เคยเป็นคนยากคนจนมาก่อนมีทุกสิ่งมาเหสีก็สวยบิดามารดาก็เอาใจปัญหาเนี่ยส่วนลาภส่วนยศก็ไม่มีแต่พระองค์ก็ทรงสลัดสิ่งเหล่านี้สลัดจากความมีอะไรมาเป็นผู้ไม่มีอะไรแต่ต่างกับเจ้าที่บางท่านจากความเป็นผู้ไม่มีอะไรมาเป็นผู้มีอะไรจากความเป็นผู้ที่กินเก็บร้อนกลางดินกินกลางกายละหมาดสมุนมากลายเป็นกษัตริย์นำกองทัพจิ๋วพุ่งชิงชัยเขาเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นทรงเป็นกษัตริย์สลัดความมีอะไรมานอนกลางดินกินกลางกายไม่มีอะไรอันนี้เราจะเห็นว่าการปฏิบัติฐานพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่โกรธเพราะโลภหรือโกรธที่หลงถ้าจะเกิดเพราะโลภแล้วทำไมจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเลยสมบัติเพียง3 ผืนเป็นกษัตริย์ต่อไปดีกว่าเพชรจินดาฟ้าถล่มกันนันในมากมายจ่ายกองจะว่าโกรธก็โกรธหรือพระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ได้โกรธใครไม่ได้ถูกชี้ทางจากพระญาติเลยไม่ได้ผิดหวังจากพระมเหสีไม่ได้ผิดหวังจากพระพุทธบิดาก็มีได้ไม่ได้ผิดหวังจากฐานะตำแหน่งก็มีได้ตัวอยู่ในตำแหน่งฐานะรัชทายาทที่จะมีหวังครองราชสมบัติอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นผิดหวังมีจำได้และถูกอัตประวัติใดเลยแต่ก็ทรงสลัดสิ่งเหล่านั้นออกมาเพราะฉะนั้นใครจะมาตั้งข้อช่วยจากพุทธศาสนาว่าพุทธศาสนานั้นเป็นเครื่องมือของชนชั้นหนังมีบ้างละเป็นเครื่องมือของชนชั้นปกครองบ้างละคำช่วยจากเหล่านี้เนี่ยช่วยจากไม่ขึ้นคำช่วยจากเหล่านี้อาจจะช่วยจากขึ้นสำหรับศาสนาอื่นและที่อื่นแต่กับพระพุทธศาสนานั้นไม่มีเลยพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีแต่สลับวันนึงเราเป็นผู้ไม่มีอันนี้ก็เป็นสักขีพยานพอแล้วที่จะเห็นว่าศาสนาพุทธนั้นไม่ได้ตั้งขึ้นเพื่อมุ่งประสงค์สิ่งเหล่านี้เพราะเหตุนั้นเมื่อเราอนุสรณ์ถึงพุทธวจนะเมื่อเป็นอนุรักษ์นำเพื่อให้ตรัสว่าดูก่อนที่สุดทั้งหลายพรหมจรรย์คือศาสนาเนี่ยเราประพฤติไม่ใช่เพื่อหลอกลวงคนไม่ใช่เราประพฤติไม่ใช่เพื่อต้องการจะเป็นเจ้าลัทธิสำหรับเรื่องราชีแก้ยังเลิกต่อไปนี้ดูดักเราประพฤติก็ไม่ใช่เพื่อจะเรียกร้องให้ใครมาเคารพสักการะในอานิสบูชาแต่ที่แท้พรหมจรรย์นี้มีแก่นสารคือความพ้นทุกข์ความดับทุกข์และความพ้นจากราคะเป็นแก่นสารอันนี้เป็นแก่นสารของพรหมจรรย์นี้ทรงตรัสดังนี้เป็นการยืนยันเจตนารมณ์อย่างแท้จริงของพระพุทธองค์ที่ทรงปฏิปทานศาสนาพุทธขึ้น
ไม่ใช่เพราะแอบคือโลกโกรธหลงดังที่ได้พิจารณามาคราวนี้เรามาพิจารณาอีกขั้นหนึ่งถึงในส่วนบุคลิกภาพของพระพุทธเจ้าบุคลิกภาพของพระพุทธเจ้านั้นถ้าจะมองในแง่ของธรรมะก็ของธรรมะอย่างนี้คือเป็นผู้เป็นชายรูปงามพระพุทธเจ้าเป็นชายงามนะชายรูปงามทีเดียวถ้าจะหลับตาว่าก็พอจะว่าภาพเลยอย่างงามอย่างนี้ถ้าหน้าตาโปร่งสมาร์ทดวงเขาเนี่ยคมหวานในตาพระพุทธเจ้าทั้งหวานทั้งคมเป็นชายตาหวานกับตาคมตาหวานกับตาคมกับตากลิ่นนี่ต่างกันนะตาคมตาหวานตากลิ่นและตาเจ้าชู้ตากลิ่นใช่ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ใช่ตากลิ่นแต่ทรงหวานแล้วก็รักคมกับคมทั้งหวานทั้งคมมองใครก็มองซึ้งถึงหัวใจและนอกจากซึ้งถึงหัวใจแล้วยังฝากไว้ถึงความเย็นไว้ในแววตาให้ด้วยคือถ้าใครสุขเนตรกับพระพุทธเจ้าแล้วคนนั้นสบายใจชื่นอกชื่นใจคนนั้นชื่นอกชื่นใจถ้าเนตรประสานเนตรฉับเข้าให้ในไรแล้วก็เมื่อนั้นแหละคนนั้นจะรู้สึกปิติความชุ่มชื่นอย่างแปลกประหลาดเพราะสายตาของคนที่ตาคมหมายถึงว่าอ่านหัวใจคนออกทุกคนหมดใครจะมาปกปิดจริตมารยาอย่างใดปกปิดพระองค์ไม่ได้ทรงอ่านตั้งแต่ใบหน้าทะลุถึงหัวใจตาหวานก็ทรงหลั่งความรักความเมตตาให้กับผู้นั้นนี่ทั้งคมทั้งหวานสายเนตรของพระองค์เพราะฉะนั้นบรรดาสมณพราหมณ์ที่ยกย่องบุคลิกภาพของพระพุทธเจ้ามีอยู่คำยกย่องอยู่คำหนึ่งบอกว่าในยเนตรของพระสมณโคดมนั้นประหนึ่งเป็นในตาของลูกกวางอ่อนไม่ใช่ลูกกวางแก่นะลูกกวางอ่อนสายตาหวานอย่างไรแล้วหลับตาก็แล้วกันหลับตานึกไปได้ก็กวางลูกตัวเล็กๆสายตามองเราอย่างซื่อแววหวานในตากวางเป็นอย่างไรนี่แสดงความซื่อความเปิดเผยความมีผู้มีสัจจะอุปมาอย่างนั้นทั้งคมทั้งหวานแล้วก็ขนตาของพระพุทธเจ้างอนนะแต่ไม่ใช่งอนจนโค้งจนน่าเกลียดไม่ใช่งอนอย่างสุภาพสตรีปัจจุบันเสริมสวยเอาเครื่องดักกระทั่งงงผิดธรรมชาติถ้างงแบบนั้นไม่งามงงแบบนั้นใช้ไม่ได้ไม่งามแล้วมันฝืนธรรมชาติไปแล้วงงมากไปไม่ใช่อย่างนั้นเป็นงอนอย่างธรรมดาพระพักตร์ของพระองค์มีคำอุปมาบรรดาสมณพราหมณ์ยกย่องว่าพระพักตร์ของพระสมณโคดมนั้นกลมกล่อมเหมือนจันทร์เพ็ญคำว่ากลมกล่อมเหมือนจันทร์เพ็ญเป็นเพียงแต่คำอุปมาของกวีหมายถึงว่าดวงพระพักตร์นั้นไม่ใช่สี่เหลี่ยมไม่ใช่ไข่ไก่ก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมก็ไม่เชิงแต่เป็นวงพระพักตร์กรีงามได้ส่วนสัตว์นะไม่ใช่วงโค้งอย่างพระจันทร์หรือครึ่งเสี้ยวอย่างพระจันทร์ใครมีดวงหน้าอย่างพระจันทร์ก็แย่หนีใครเห็นเข้าก็หนีล่ะเวลาข้างขึ้นอ่อนๆกลายเป็นเสี้ยวพอข้างขึ้นแก่ๆกลายเป็นกลมมันเปลี่ยนได้นี่เป็นเพียงสมมติอุปมาของกวีเท่านั้นเองแล้วก็นี่ยังมีอีกก็คือว่าพระโอษฐ์นั้นแดงกระดุจชาติแป้งชาติไม่ใช่ว่าลิ้นปากซีดหรือลิ้นปากเขียวไม่ใช่ถ้าลิ้นจะต้องเสริมด้วยการแต่งทารุณก็ไม่ใช่ไม่ต้องทารุณแดงด้วยชาติตามธรรมดางามไรพระคุณสม่ำเสมอเหมือนไข่มุกไม่มีฟันทองเรียกหรืออะไรไม่ต้องนั้นไม่เขยินไม่มีสมัยพุทธกาลมักจะเรียกลักษณะคนมาเป็นชื่ออย่างนี้พราหมณ์คนหนึ่งฟันแกเขยินเลยใครๆเรียกว่าอิตาปูตะพันตะพรามแต่ว่าอิตาพรามฟันเขยินอย่างนี้ก็มีปูตะพันตะแต่ว่าฟันเขยินออกมาโป่งออกมาเพราะฉะนั้นฟันพระพุทธเจ้าเป็นระเบียบสม่ำเสมอหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่มีภาวะที่อัศจรรย์พระเขี้ยวแก้วทั้งสี่เวลาพระองค์ย้ายพระโอษฐ์มีรัศมีโชติช่วงแต่รัศมีโชติช่วงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นแสงพุ่งปราดออกมาอย่างนี้แทนที่จะดีกับตัวเรากับตัวเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆเป็นแสงพุ่งออกมาจากปากไม่ใช่คำว่ารัศมีโชติช่วงคือหมายความมีเงาว่าเป็นเงาว่าเพราะถ้าจะว่ากันในทางอนามัยแล้วพระพุทธเจ้าท่านเป็นนักอนามัยที่สุดสีพระทนอยู่ในนี้ถึงกับบัญญัติเป็นสิกขาบทให้ข้าเราต้องสีฟันไม่ได้เราต้องสีฟันแล้วก็ทรงตรัสอานิสงส์ว่าการสีฟันให้อานิสงส์อะไรบ้างหนึ่งทำให้ฟันทนสองรับประทานอาหารอร่อยสามไม่เป็นโรคสี่ท้องไม่ผูกอานิสงส์การสีฟันไม่เป็นโรคด้วยนี่สบายดีเพราะฉะนั้นถ้าเขี้ยวแก้วเวลาที่มีรัศมีออกมาผู้ที่จะเห็นนั้นต้องเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอย่างพระอานนท์เวลาไปไหนต้องเป็นปัจฉาสมณะ
ติดต้อยให้ตามพระพุทธเจ้าเวลาพระศาสดาทรงปรารภเหตุอะไรแล้วก็มักจะแย้มพระโอษฐ์ว่าการแย้มพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่อย่างพวกเรานะเราหัวเราะกันจิ๊กกักจิ๊กกักหัวเราะงอหายหัวเราะจนน้ำหูน้ำตาไหลหัวเราะจนคุมท้องลงไปดิ้นขัดขาตรงนี้นี่การหัวเราะของเราเป็นอย่างนั้นแต่การหัวเราะการแสดงความดีหัวเราะของพระอริยเจ้าตั้งแต่พระอรหันตบุคคลขึ้นไปนั้นเป็นเพียงแต่แย้มเห็นไหลฟันนิดหน่อยแย้มนิดหน่อยไม่มีการหัวเราะลงลูกคออักไม่มีการหัวเราะจนงอหายกลิ่นไปกลิ่นมาไม่มีการหัวเราะจนน้ำหูน้ำตาไหลรอดออกมาไม่มีนี่เวลาแย้มพระโอษฐ์แล้วก็มีรัศมีพระธรรมธาตุโคตรช่วงเป็นเงาออกมาพระอานนท์เถระเจ้าท่านเป็นคนช่างสังเกตพอพระพุทธเจ้าแย้มพระโอษฐ์ก็ต้องนึกรู้แล้วว่าพระองค์นี้ต้องมีเรื่องสำคัญปรารภเหตุอะไรเหตุหนึ่งเป็นแน่ถึงแย้มพระโอษฐ์พอเสร็จก็รีบกราบทูลถามว่าเมื่อกี้นี้พระผู้เป็นพระภาคทรงแย้มพระโอษฐ์ถ้าเหตุใดพระเจ้าค่ะพระอานนท์ท่านก็เป็นคนช่างถามอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงปรารภเหตุนั้นอย่างนี้มีบ่อยๆเช่นครั้งหนึ่งพระอานนท์ติดตามพระพุทธเจ้าไปในป่าแห่งหนึ่งพระพุทธเจ้าเขาผ่านป่าแห่งนี้พระองค์ก็แย้มพระโอษฐ์พระอานนท์ก็รีบถามทันทีว่าพระองค์ปรารภเหตุอะไรพระพุทธเจ้าค่ะถึงแย้มพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าบอกอานนท์ป่าตรงนี้น่ะเป็นกัปปถายิตั้งอยู่ชั่วหนึ่งกับไฟจะไม่ไหม้จนกว่าวันใดโลกแตกวันนั้นไฟถึงจะไหม้ถ้าวันใดไม่ถึงกำหนดอายุไขของกับและอายุโลกกับของโลกแล้ววันนั้นที่ตรงนี้จะไม่มีไฟไหม้เลยไฟจะใหญ่เพียงไหนถ้ามาถึงตรงนี้ได้จะต้องดับหมดพระอานนท์ก็ทูลถามพระเหตุใดพระเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคจึงได้นำอดีตเหตุมาเล่าให้พระอานนท์ฟังว่าเมื่อหลายอสงไขยแสนมหากัปล่วงมาแล้วมาตรงนี้เป็นที่ตั้งของนกขุมตั้งสัจจกิริยาไล่ไฟคือเมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกขุมอยู่บนหญ้าต้นไม้สูงทีแรกก็อยู่บนต้นหญ้าทีหลังก็ย้ายไปอยู่บนโน่นแล้วเมื่อไปอยู่บนต้นนั้นแล้ววันหนึ่งบิดามารดาออกไปหากินข้างนอกกลับมาไม่ทันพอดีเกิดไฟไหม้ป่าพระโพธิสัตว์เวลานั้นยังเป็นนกเล็กๆปีกยังบินไม่แข็งพอปลารถไฟไหม้ใหญ่ล้อมต้นไม้เข้ามาใกล้ประชิดหลังท่านจึงตั้งสัจจกิริยาอ้างความจริงที่มีอยู่ในขณะนั้นว่าปีกของข้ามีอยู่ก็บินไม่ได้พ่อแม่มีอยู่พ่อแม่ก็ไปหากินยังไม่กลับข้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นไฟอยู่ไฟถ้านี่เป็นความจริงของข้าที่มีอยู่แล้วเจ้าจงถอยออกไป16 กรีดเถอะถอยออกไปโดยรอบ16 กรีดเถอะสิ้นสัจจกิริยาของนกโพธิสัตว์ไฟป่าที่ไหม้ก็ดับวูบตลอดหนทาง16 กรีดไปเพราะเหตุนี้โบราณจึงได้เขียนมาเป็นรูปนกเขียนยันกันไฟเรียกกันว่ายันพญานกคุ้มสำหรับกันไฟอ้างปรารภเหตุอันนี้เพราะในวันนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จพุทธดำเนินมาผ่านป่านี้แล้วก็กระทบกับอารมณ์เก่าของพระองค์และลึกชาติย้อนหลังไปหลายอสงไขยแสนมหากัปว่าที่ตรงนี้เมื่อพระองค์ยังเป็นพญานกอยู่ได้เสวยพระชาติอ้างสัจจกิริยาดับไฟจึงตรัสยืนยันกับพระอานนท์ว่าตรงนี้นะเป็นกัปปถายิตั้งอยู่ได้ชั่วหนึ่งกับไฟไม่ไหม้จนกว่าวันใดโลกจะแตกไฟถึงจะไหม้ที่ตรงนี้เหตุการณ์เหตุนี้จึงเห็นแย้มพระโอษฐ์เป็นประกาศรัศมีออกมาแล้วกับพระพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าให้ตามที่พระอานนท์กราบทูลถามพระชิวหาของพระพุทธเจ้าพระชิวหาน่ะตามตำนานมหาปุริสลักษณะว่าพระชิวหาของมหาบุรุษนั้นและติดถึงหน้าผากได้และถึงขบวนถึงหน้าผากและซ้ายขวาถึงใบหูคือใบหูด้านหน้าลิ้นยาวและซ้ายขวาถึงใบหูอาการเช่นนี้ท่านทั้งหลายอยากกลัวว่าถ้าเผื่อมาแลกที่เราเห็นนี่เรากลัวแย่เลยว่าแลกลิ้นหลอกเราไม่ใช่คำตำนานมหาปุริสลักษณะที่ว่าแลกติดหน้าแลกถึงใบหูน่ะเป็นคำอุปมาหรอกไม่ใช่ว่าของจริงจะต้องแลกอย่างนั้นจริงๆให้ไปเชื่อตามตำนานมหาปุริสลักษณะแล้วเราเอากระจกเงาบานใหญ่แต่งดูแล้วเราลองทำเป็นแบบนั้นบ้างถึงจะได้เข้าไหมในตำนานพรรณนาบอกว่ามือยาวถึงหัวเข่าถ้าคนยาวมือยาวถึงหัวเข่าลิงแล้วลิงไม่ใช่มหาบุรุษแล้วลักษณะเป็นลิงมากกว่าแล้วไม่ใช่คนมีบุญแล้วถ้าขนาดว่าเดินไปไหนมาไหนเดินดีๆแต่มือยาวถึงหัวเข่าแล้วก็วานอนไม่ใช่มนุษย์เพราะนั้นตำนานมหาปุริสลักษณะเนี่ยท่านพรรณนาเป็นบุคลาภิฐานเราต้องรู้จักเอาความหมายนะเอาความหมายอย่างเช่นพรรณนาอภิษยาและพยัญชนะว่ารอยเท้าของพระพุทธเจ้านั้นมีลูกภูเขาหินมาพานมีลูกพับมีลูกพระพรหมมีลูกพระอินทร์มีลูกต่างๆเครื่องสูงต่างๆเป็นจะพิจราชจะกุศธรรมต่างๆ
พรรณนาอย่างนั้นท่านทั้งหลายอยากจะเห็นว่ารอยเท้าพระพุทธเจ้าตามตำนานมหาปุริสลักษณะเป็นอย่างไรก็เชิญไปดูที่พระบาทรับพระนรวัดโพได้นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละแล้วเราเชื่อไหมว่ารอยเท้ามีคนจะมีลูกอย่างนั้นเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อเราจะให้ความหมายว่าอย่างไรความจริงความหมายอันนั้นเป็นเพียงแต่ท่านพรรณนาเป็นโวหารบุคลาธิฐานความหมายก็มีว่าสมบัติเหล่านั้นคือพรหมสมบัติอินทรสมบัติสักขะสมบัติจักรพรรดิสมบัติมนุษย์สมบัติต่างๆเหล่านี้ที่เป็นรูปต่างๆในพระบาทของพระพุทธเจ้านั้นสมบัติเหล่านี้พระศาสดาได้ทรงละแล้วทรงอยู่เหนือเหยียบสมบัติเหล่านี้อยู่ใต้องค์บาทแล้วสมบัติเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำให้พระองค์กำเริบต้องการความปรารถนาอีกแล้วเป็นของต่ำในสายตาของพระองค์เป็นคณะอินทรสมบัติเป็นคณะพรหมสมบัติเป็นคณะจักรพรรดิสมบัติเป็นคณะมนุษย์สมบัติหมดแต่ว่าอินทรยมยักษ์จักรพรรดิมนุษย์เราขนขวาอยากได้มีกันสิ่งเหล่านั้นพระองค์ทรงเหยียบไว้ใต้อุ้งพระบาทหมดไม่มีความหมายเหมือนหนึ่งอิฐกรวดดินทรายนี่ความหมายของท่านต้องการอย่างนี้แต่ในยะในการเทศนาโวหารสั่งสอนคนซึ่งมีหลายท่านที่เป็นปัญญาบุคคลก็มีไม่ใช่ปัญญาบุคคลก็มีอาจจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาแบบนิสปริยายะเนี่ยมันก็ไม่ได้มันต้องมีจิตวิทยามีโวหารวิธีการอุบายโกศลทักษะท่านจึงเป็นพรรณนาเป็นรูปบาทใต้ฝ่าอุ้งพระบาทมีภูเขาหินมาพานมีพระพรหมมีพระอินทร์มีเครื่องสูงมหากษัตริย์มีวงจักรมีนางแก้วช้างแก้วคุ้มกลางแก้วต่างๆนานาเขียนเป็นภาพอยู่ใต้อุ้งฝ่าพระบาทตอนนี้คนดูเห็นภาพเหล่านั้นก็เห็นภาพแล้วก็นึกของเรานี่เป็นของประเสริฐถึงเพียงนี้แต่ยังมาติดที่พระบาทของพระศาสดาของเราก็แสดงว่าพระศาสดาของเราเนี่ยเหนือกว่าไอ้สมบัติเหล่านี้สร้างการเพียงแค่นี้ความหมายในเรื่องรูปต่างๆในอุ้งฝ่าพระบาทเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะงั้นความหมายเลยว่าแลกพระชิวหาติดพระนราแลกพระชิวหาถึงพระจันทร์ได้อย่างนี้นะไม่ใช่ว่าของจริงเป็นอย่างนั้นนะของจริงเป็นอย่างนั้นเราเป็นกลัวตายแล้วเห็นเขาหนีแล้วลิ้นยาขนาดติดหน้าผากลิ้นยาขนาดห้อยมาถึงหน้าอกได้เนี่ยถ้าติดถึงหน้าอกได้ก็ห้อยถึงหน้าอกได้สิลิ้นออกมาเนี่ยเวลาแลกมาทางต่ำก็ถึงหน้าอกสิเราเห็นเข้าถึงเราวิดวาจะตึ้งรู้กันแน่กลัวไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลิ้นในที่นี้น่ะหมายถึงว่าทรงแสดงธรรมสามารถครอบงำบุคคลความยาวของลิ้นเท่ากับวิถีแห่งธรรมะที่สามารถครอบงำบุคคลโดยรอบได้ลิ้นพระองค์ตวัดไปโดยรอบเพราะฉะนั้นจึงสามารถธรรมะที่ทรงแสดงจากพระโอษฐ์น่ะสามารถไหลจนกลืนในดวงใจคนโดยรอบได้ต้องการความหมายเพียงแค่นี้ในตำนานมหาปุริสลักษณะที่พรรณนาอย่างนั้นต้องการความหมายเพียงเท่านี้เท่านั้นเองไม่ได้ต้องการความหมายอื่นตายไปกว่านี้เลยนี่คือความหมายอย่างนี้ในเรื่องข้อที่ว่าและชิวหายาวครั้งนี้ผิวของพระพุทธเจ้าเป็นสีอะไรไม่ใช่ขาวอย่างฝรั่งขาวอย่างฝรั่งก็ไม่สวยถ้าผิวอย่างอาริยันแท้นะไปดูสังเกตดูผิวฝรั่งสิเราไม่ต้องอื่นไกลไปดูผิวผู้หญิงฝรั่งก็แล้วกันตกกระหยาบเหมือนหนังผิวช้างสังเกตให้ดีเถอะเหมือนผิวช้างเป็นขยันมุมเป็นตาตารางตกกระไอ้ที่เราเห็นสวยในหนังนั่นน่ะไปดูจริงผิวมันก็ไม่สวยถ้าผิวสวยมันก็เรียกว่าอาบน้ำยามาแล้วฉาบหญิงฝรั่งเขาเข้าวัยกลางคนแล้วสังเกตมันกับผิวช้างอย่างนั้นแหละตกกระก็มีไม่ตกกระก็เป็นผิวกระด้างหยาบเป็นตาตารางเส้นใหญ่ๆฉีดไฟแฉกมาเฉยไฟไฉมาไม่ว่าหญิงว่าชายเป็นนั้นน่ะหยาบแล้วมีดวงมีตราไปสังเกตดูให้ดีแล้วก็ขนปุกปุยน่ากลัวถ้าไม่มีเสื้อแสงใสก็ดูเนื้อลิงอุรังอุตังขนยาวผู้หญิงฝรั่งนะน่ากลัวมากนะผู้ชายฝรั่งก็ไม่ต้องพูดละยิ่งกว่านี่เรามองดูผิวอย่างนั้นอย่าไปดูแค่ในหนังก็ผิวละเอียดอ่อนสวยงามดูของจริงไม่ได้เห็นของจริงอย่างนี้ถ้าผิวฝรั่งจะงามต้องผิวค่อนมาทางสเปนอิตาลีโปรตุเกสทางนี้แล้วทางแถบร้อนแล้วถ้าทางสแกนดิเนเวียยิ่งแล้วใหญ่เลยผิวยิ่งหยาบหนากระด้างใหญ่ทีเดียวสแกนดิเนเวียทางเหนือขึ้นไปทางเมืองหนาวขึ้นไปเพราะธรรมชาติต้องปรับปรุงที่งั้นต่อสู้ความหนาวได้ต้องมีขนยาวปุกปุยหรือกระตัดกันแหละในเขตหนาวก็ต้องขนปุกปุยเป็นธรรมดาต่อสู้ความหนาวผิวเราที่สวยที่สุดผิวชาวเอเชียนี่แหละสวยที่สุดไม่ใช่เข้าข้างชาวเอเชียผิวเราชาวเอเชียเนี่ยงามที่สุดแล้วคือว่าไม่มีขนปุกปุยเป็นหนึ่งลิงแล้วก็ไม่หยาบตกกระด้างเหมือนอย่างกับผิวช้างเพราะฉะนั้นผิวของพระพุทธเจ้านั่นแหละพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นชาวอารยันแต่ก็เป็นอารยันเอเชียเพราะอารยันมาอยู่ในอินเดียตั้ง 2,000 กว่าปีกว่าจะถึงสมัยพระพุทธเจ้าเราระยะ 2,000 กว่าปีนี้ก็กลั่นกรองผสมกับเลือดมองโกเลียรวมผสมกันไปเพราะนั้นผิวพระพุทธเจ้านั่นน่ะขาวอย่างคนผิวเหลืองที่จะขาวไม่ใช่ขาวจ้วอย่างฝรั่งขาวไม่ใช่ขาวอย่างคนผิวเหลืองที่ผิวขาวก็ว่าอย่างนั้นขาวอย่างคนผิวเหลืองที่ผิวขาวนะผิวพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น
พระพุทธเจ้ามีพระสุรเสียงกลมกล่อมสุรเสียงเนี่ยเสียงทุ้มเวลาพูดเสียงทุ้มกังวานมีเสียงกังวานแล้วเสียงทุ้มด้วยลักษณะเสียงพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงเปรียบว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมน่ะใครๆคนฟัง100 คนทุกคนก็นึกว่าพระองค์แสดงกับเราทั้งนั้นใครๆฟังธรรมพระพุทธเจ้าตั้ง100 คน100 ปัญหาฟังเรื่องเดียวกันแต่ทุกคนก็นึกในใจว่าพระองค์ทรงตอบปัญหาในใจเราทุกคนนี่เป็นอย่างนั้นแล้วใครๆก็ตามถ้ามีทุกข์พอมาเห็นหน้าพระพุทธเจ้าแล้วทุกข์หายไป 50% บางธรรมอีก50%ก็แทงสูงไปเลยนี่เห็นเพียงแต่เห็นหน้า 50% ก็ยกเลิกแล้วเอามาฟังธรรมอีกทีนึงอีก50%ก็หมดเป็นอย่างนั้นนี่เป็นบุคลิกภาพของพระพุทธเจ้าที่ว่าสง่างามภาคภูมิแข็งแรงนี่พระพุทธเจ้ามีบุคลิกอย่างนั้นบุคลิกเช่นนี้นะแม้แต่นางเจ้าหญิงกีตาโคตมีซึ่งเป็นฝ่ายเกี่ยวมาราศีพระพุทธองค์เมื่อยังเป็นกษัตริย์จะตัดอยู่เจ้าหญิงกีตาโคตมีขึ้นไปอยู่บนปราสาทพอสุดท้ายพระกษัตริย์ประทับบนราชรถผ่านมาเจ้าหญิงกีตาโคตมีได้โยนดอกไม้พวงมาลัยให้แล้วก็ขับเป็นกาบคาถาเยินยอพระรูปโฉมว่าหญิงใดมีลูกอย่างชายคนนี้หญิงนั้นก็จะเป็นคนมีความสุขที่สุดเป็นมารดาที่มีสุขที่สุดในโลกสตรีใดถ้าได้พัฒนาเฉกเช่นชายผู้นี้สตรีนั้นจะเป็นผู้ที่มีความสุขารมณ์เป็นปีที่สุดในโลกบุตรธิดาใดถ้าได้บิดาอย่างชายผู้นี้บุตรธิดานั้นจะเป็นผู้มีลาภมีความสุขมากที่สุดในโลกนางกีตาโคตมีขับกาบเกี่ยวจะชายเป็นกษัตริย์แม้กระทั่งอีกาพรามผัวเมีย2 คนทางภาคเหนือที่หวงลูกสาวนักหนาไม่ยอมยกให้กับใครมาพญา101 นครมาขอก็ไม่ยอมยกให้ต้องการจะเลือกลูกเขยในอุดมคติของตัวเองเพราะว่าทั้งผัวทั้งเมียเป็นคนจักอุดมคติรู้ตำรับตำราในการเลือกบุคคลเที่ยวจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งจะเลือกลูกเขยให้กับบุตรสาวตัวเลือกสามีให้ในที่สุดก็มาพบพระพุทธเจ้าค่ะพอเห็นหน้าเขาตอนนั้นไม่ต้องฟังอีลาข่าอีลมบอกว่าฉันยกลูกสาวให้ทันทีเลยพอเห็นบุคลิกเขาตอนนั้นยอมแล้วจะยกลูกสาวให้สินสอดทองมั่นไม่เอาหมดเพราะว่ารู้ว่าท่านเป็นพระไม่มีสมบัติพระสถานจะมาเอาหรอกเพราะฉะนั้นให้นิมนต์อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรีบไปตามบอกกับยายที่บ้านก็บอกลูกสาวที่บ้านว่าเดี๋ยวนี้เจอลูกเขยในอุดมคติเขาแล้วพระพุทธเจ้าจึงได้อธิษฐานลอยพระบาทไว้ให้เห็นแล้วเสด็จกลับไปพออินทร์นางยายวิ่งจากนาถึงก็บอกว่าตาดูตามลักษณะของรอยเท้านี่ท่านคุณเป็นเจ้าของรอยเท้าที่ว่าจะเป็นลูกเขยของเรานั่นน่ะเห็นจะไม่สำเร็จแล้วตายทำไมล่ะยายทำไมจะไม่สำเร็จล่ะก็ฉันกะไว้ดีแล้วนี่นะบอกว่าที่ไม่สำเร็จเพราะว่าท่านคุณเป็นเจ้าของรอยเท้าเนี่ยไม่มีรอยเท้าหนักต้นหนักปลายเอียงซ้ายเอียงขวาไม่มีเหยียบสม่ำเสมอราบเรียบคนที่มีรอยเท้าเช่นนี้คนนั้นหมดราคะทางใจแล้วเพราะฉะนั้นเห็นจะเป็นลูกเขยเราไม่สำเร็จก็เลยสืบถามกันไปว่าใครน้องเมื่อตะกี้เนี่ยบอกให้อยู่แล้วกลับไปแล้วถามไปถามมาด้วยความว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็ชวนกันไปเฝ้าพระองค์เลยแสดงธรรมให้ฟังทั้งตายายเป็นพระอนาคามีบุคคลนี่เป็นเรื่องที่ว่าถูกพระองค์ถูกเขาเลือกเป็นลูกเขยโดยที่ไม่ต้องเสียสินสอดของมันแล้วเขาจะยกเป็นฝ่ายฟรีๆโดยในครั้งนั้นอีกครั้งหนึ่งผู้ชายแท้ๆยังหลงลูกโฉมพระองค์เลยผู้ชายพราหมณ์มักกะลิบวชนะไม่ใช่อะไรบวชเพราะอย่างนี้ต้องการจะเย็นโฉมพระพุทธเจ้าให้เต็มใจอิ่มใจเท่านั้นเองพอบวชเสร็จไม่เป็นอันเลี้ยงธรรมวินัยละเช้าก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าบ่ายก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าเย็นก็จ้องหน้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ชื่นอกชื่นใจกับตัวเองงามอย่างงดงามอย่างนี้สวยอย่างงดสวยอย่างนี้ติดใจนักหนาพระศาสดาก็ทรงรู้แหละว่าพระกริภิกษุเนี่ยบวชเพราะรูปมานิกาติดในลูกของพระองค์แต่ยังก่อนตอนนี้อินทรีย์ยังไม่แก่กล้ายังปล่อยให้ผมโฉมในกลางๆก่อนรอให้บ่มนิสัยจนอินทรีย์แก่กล้าเพราะวันหนึ่งได้กำหนดวาระพระองค์จึงตรัสขับไล่พระกริภิกษุว่าวัคคลิเธอจะมานั่งชมโฉมตถาคตไปทำไมนะทั้งเช้าสายบ่ายค่ำเนี่ยมีประโยชน์อะไรก็ร่างกายที่จะป่วยจะเน่าเนี่ยไปถ้าทำอย่างนี้นะก็อย่าบวชก็ดีกว่าป่วยการบวชแล้วมาเรียนธรรมวินัยมานั่งยนโฉมกันอยู่เนี่ยมีประโยชน์อะไรวัคคลิเสียใจเพราะทุ่มทอดความรักในพระศาสดามากเหลือเกินพระศาสดากลับมาขับไล่ไม่สมกับที่ตัวทุ่มทอดจะไปฆ่าตัวตายเสียใจแล้วก็พระพุทธเจ้าขับไล่เราแล้วตัดรอนเราแล้วต่อไปคงจะไม่มีโอกาสมาใกล้ชิดอย่างนี้อีกแล้วบ่ายหน้าขึ้นไปบนยอดเขาจะกระโจนลงมากระโจนยอดเขาตายแล้วตอนนี้พอเตรียมถลกจีวรเตรียมกระโจนพระศาสดาก็ส่งนิรมิตส่งพระลูกออกไปปรากฏทันทีเพียงขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ในวัดนะไม่ได้ไปด้วยพระองค์เองหรอกส่งนิรมิตฝ่ายที่ถอดมโนมยกายไปถอดกายทิพย์ออกไปเลยไปปรากฏต่อหน้าพระกริภิกษุ
แสดงธรรมแต่พระวักกลิกว่าโยธรรมังปัสสติโสมังปัสสติติดูก่อนวักกลิกผู้ใดเห็นธรรมนะผู้นั้นถึงจะเห็นเราผู้ใดเห็นเราก็ผู้นั้นก็เห็นธรรมการที่จะเห็นเราที่แท้จริงตถาคตที่แท้จริงคนนั้นต้องเห็นธรรมะที่ไม่ใช่ว่าเห็นเราพอแสดงเช่นนี้วักกลิกภิกษุซึ่งมีอินทรีย์อ่อนแก่กล้าแล้วก็ได้ตรัสรู้ที่ตรัสรู้นั้นไม่ใช่อื่นไกลเวลานั้นวักกลิกภิกษุน่ะหมดอะไรอาวรณ์ในพระศาสดาแล้วนึกว่าพระศาสดาทอดทิ้งเราแล้วก็ตัดความอาลัยเมื่อตัดความอาลัยไอ้ราคะที่ตัวมีอยู่ก็บรรเทาเบาบางลงไปมีแต่อารมณ์ของความโศกความเศร้าถ้าจะมีก็เป็นโทสะนิดหน่อยอันเกิดจากความเป็นปฏิฆะอยากจะทำลายชีวิตตัวเองให้พ้นไปเสียตามที่ตัวผิดหวังเพราะนั้นวักกลิกภิกษุน่ะถ้าจะว่าแล้วเขาเป็นคนราคะจริตเมื่อราคะจริตราคะอันนี้พระศาสดาใช้อุบายถ่ายถอนโดยการขับไล่ออกไปแล้วถึงตรงนี้ใจว่างจากราคะไปแล้วจึงรองรับธรรมะจากที่พระศาสดาแสดงได้ง่ายพอรองรับธรรมะส่งกระแสใจไปตามธรรมวักกลิกภิกษุก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเองนี่เป็นเรื่องของอำนาจของบุคลิกภาพของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็นสุนทรียะอีกข้อหนึ่งในส่วนพระรูปโฉมของพระพุทธเจ้านี่เป็นอีกข้อหนึ่งในส่วนวิชาความรู้เจ้าชายที่เขาผ่าก่อนที่จะสละเนกขัมมะสละโลกออกบรรเทนเนกขัมมะบารมีพระองค์ก็ได้ทรงศึกษาวิชาทางโลกอันสมควรแก่ขัตติยวงศ์จะศึกษาเพราะฉะนั้นใครจะมาท้วงติงว่าพระองค์หากินทางโลกไม่ได้แล้วสิถึงจะมายึดศาสนาเป็นอาชีพท้วงติงข้อนี้ท้วงติงไม่ขึ้นเลยได้ทรงศึกษาวิชาทางโลกตกลงอันสมควรแก่ขัตติยสกุลแล้วและเมื่อตอนที่แสวงหาโลกธรรมก่อนจะตรัสรู้ก็ได้ใช้เวลาถึง6 ปีในการทดสอบความจริงจากบรรดาลัทธิศาสนาต่างๆถ้าพระองค์เสด็จออกบวชปั๊บเป็นพระพุทธเจ้าปุ๊บอย่างนี้ไม่อัศจรรย์ใครๆก็อาจจะตั้งข้อท่วงจากท่วงติงได้ว่าที่พระองค์ตั้งศาสนาพุทธขึ้นก็เพราะไม่รู้ศาสนาอื่นมาสิถ้ารู้ศาสนาอื่นมาดีแล้วอาจจะไม่ตั้งศาสนาพุทธก็ได้แต่นี่พระองค์ก็ศึกษาลัทธิอื่นศาสนาอื่นเปรียบเทียบมาถึง6 ปีเต็มแล้วจึงได้ประสบว่าลัทธิศาสนาเหล่านั้นไม่ใช่ความจริงจึงได้ค้นคว้าโดยหนทางของตัวเองประดิษฐานศาสนาพุทธขึ้นตอนที่ประดิษฐานศาสนาพุทธขึ้นน่ะมีผู้สมณะพราหมณ์บางเหล่าติดเตียงว่าอะไรยังหนุ่มแน่นๆปฏิญาณตัวเป็นอรหันต์มาทั้งพุทธเจ้าอย่างอิตาอาชีวกที่หลอกดิ้นให้กับพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ใหม่ๆจะเสด็จไปพาราณสีสวนทางกับอิตาอาชีวกเนี่ยถามว่าท่านเป็นใครเป็นศาสดาท่านอยู่ที่ไกลเห็นพระพุทธเจ้ารูปร่างเปล่งปลั่งรูปร่างงดงามก็เข้าไปทักถามพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่ได้เป็นบุตรศิษย์ใครเราตรัสรู้เราเองเราเป็นสัมมาสัมพุทธะอาชีวกแรกลิ้นชัดบอกว่าก็ดีแล้วท่านเป็นอรหันต์ก็เป็นท่านดีแล้วสวนทางก็หลีกไปอาชีวกที่แลบลิ้นนี่ท่านทั้งหลายไม่ใช่แลบลิ้นหลอกนะแลบลิ้นนี่เป็นอาการคารวะเป็นธรรมเนียมชาวทิเบตทุกวันนี้บางเผ่ายังใช้กิริยาแลบลิ้นเป็นการแสดงความคารวะพอเราไปพบชาวทิเบตบางเผ่าเขาแลบลิ้นให้กับเราอย่าไปหาว่าไอ้นี่ทำเปรตหลอกไม่ใช่เขาแสดงความคารวะให้กับเราลิ้นแลบยิ่งยาวยิ่งแสดงคารวะมากถ้าแลบเพียงนิดนึงเห็นปลายลิ้นคารวะน้อยจ้านับถือเรามากต้องลิ้นแลบยาวๆออกมายิ่งยาวยิ่งแสดงความเคารพทำไมถึงว่าอย่างนั้นอาการแลบลิ้นน่ะเป็นการแสดงว่าฉันเนี่ยลิ้น2 แฉกกับท่านปากกระจายตรงกันลิ้นฉันมี2 แฉกพูดตรงคิดยังไงพูดอย่างนั้นแลบลิ้นให้เราดูว่าฉันเป็นคนตรงกับท่านนะเพราะฉันนับถือเคารพท่านฉันไม่มีอะไรปกปิดท่านเปิดเผยกับท่านแลบลิ้นให้ดูนี่เป็นการแสดงความเคารพอิตาชีวกคนนี้ถ้าจะถือธรรมเนียมอันนี้กับมันเพราะว่าอินเดียภาคเหนือในสมัยก่อนพุทธกาลก็ปรากฏว่ามีพวกทิเบตพวกผิวเหลืองอพยพมาตั้งถิ่นฐานกันอยู่บนเตกับพวกอารยันเพราะฉะนั้นธรรมเนียมและแลบลิ้นเนี่ยที่ไม่ใช่ว่าแลบลิ้นหลอกแต่เป็นการแสดงความเคารพอาชีวกไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นพุทธะแต่ในฐานะที่พระพุทธเจ้านั้นเป็นนักบวชก่อนจะลาจากแกก็แลบลิ้นให้เท่านั้นเองแสดงไม่เหมือนกับเรายกมือไหว้ไม่เสียกิริยาการจะนับถือไม่นับถือเป็นเรื่องของใจแต่ด้านมารยาทแล้วเราก็ยกมือกระทุ่มไหว้คือไม่ให้เสียกิริยาเรื่องของเรื่องจริงๆเท่านี้อย่าไปแปลความหมายว่าอิตาอาชีวกเนี่ยแลบลิ้นหลอกอย่าไปแปลอย่างนั้นทั้งนี้ความว่าได้ความสืบต่อมาว่าอิตาอาชีวกนี่พอลาจากพระพุทธเจ้าไปแล้วแกก็ไปเที่ยวประกาศลัทธิของแกสัญจรเรื่อยไปจนกระทั่งมาเจอคณะกายกรรมคณะหนึ่งเที่ยวร่อนเล่หากินตามหัวเมืองต่างๆแกไปยืนดูกายกรรมเล่นดูไปดูมาไปเกิดติดใจลูกสาวหัวหน้าวิกกายกรรมวิกนี้เข้าลูกสาวแสดงอาการกระโดดสูงกระโดดเตี้ยเดินบนไม้ไถ่เส้นอันเดียวเดินบนเชือกชอบใจอยากจะยังไงจะขอแต่งงานให้ได้เชียว
ถ้าเอิญแกไปแสดงตัวเป็นอาจารย์เจ้าของหัวหน้าวิกก็นิมนต์แกเอาไว้ในวิกเลี้ยงดูวิกนี้ย้ายไปแสดงที่ไหนเขาก็นิมนต์อาจารย์เป็นอาชีวกนี้ไปด้วยวันหนึ่งอาจารย์นอนคุมโปงข้าวปลาไม่กินเจ้าของวิกก็ถามบอกจะอาจารย์อะไรครับข้าวปลาที่ไม่กินน่ะหรือว่าพวกผมนี่เลี้ยงดูอาจารย์ไม่ดีอาชีวะเปล่าเราเลี้ยงดีเลี้ยงดูดีทุกอย่างโยมแต่มันมีไข้ใจที่ฉันพูดอะไรไม่ออกเจ้าของวิกก็บอกซะนะอาจารย์สิ่งใดไม่เกินมาก็เดือนแล้วก็จะหาให้ก็พอจะหาให้ได้ก็บอกซะอาชีวะบอกแน่นะโยมก็หาให้นะไม่ขัดใจความประสงค์แน่นะบอกว่าไม่ขัดที่น่ะเพราะว่าตั้งแต่อาจารย์มาอยู่กับวิกของพวกเรานี่แล้ววิกเรารู้สึกว่าไปแสดงที่ไหนชักเป็นมีมหานิยมคนติดกันมากแต่หารู้ไหมที่คนติดมากนะติดเพราะที่นั่งลูกสาวไม่ใช่ว่าอาชีวะแกมาอยู่ลูกสาวสูงจะติดจะก้านเท้าตัวไปดูก็ชอบตัวเงินนี่แหละชอบมาดูกายกรรมวิกนี้นักทีเดียวนักข้าอาชีวะก็เปิดเผยความจริงว่าฉันรักลูกสาวแกทำให้แล้วรู้ไหมถ้าแกยอมยกลูกสาวให้ฉันแล้วก็นั่นแหละจะช่วยชีวิตให้ฉันรอดตายได้นายวิกก็มาคำนึงว่าเวลานี้เราต้องไม่มีบุตรชายไอ้การหาบุตรเขยน่ะมันก็ลำบากกลัวจะได้ไอ้บุตรเขยชนิดมาปิ้งปล้อนหลอกลวงเงินทองหยองของลูกสาวแล้วก็จะเผาหัวปิ้งอยากอะไรเลยตาอาชีวะนี่ก็เป็นนักบวชแต่ก่อนล่อนทลายมายังไม่รู้ข่าวโลกีเป็นอย่างไรอาจจะปลูกมัดเอาเป็นเขยเพื่อก็จะเป็นประโยชน์ดีอย่างน้อยก็เอาความสูงมันนี่แล้วว่าสำหรับให้ลูกสาวเราเนี่ยได้เป็นหลักเกาะนายวิกก็นึกอย่างนั้นก็ฝึกออกมายกลูกสาวมาฝึกออกมาได้ลูกสาวเรียบร้อยเข้าฉิดอีตาอาชีวะนี่ไม่รู้วิชาทางโลกมาก่อนเลยเพราะตัวบวชตั้งแต่อ่อนแต่ออดตั้งแต่เล็กเป็นชีพลือตั้งแต่เล็กแล้วไม่รู้วิชาทางโลกมาก่อนพอแต่งงานกับลูกสาวเนื้อหากินสารพัดกระโดดสูงกระโดดเตี้ยแสดงกายกรรมโลดโผนต่างๆให้คนดูเป็นเรียกว่าเป็นเบี้ยทองเบี้ยเงินของบิดามารดาเลยตกเป็นอำนาจของเมียก็แน่นอนเมียหากินเก่งผัวหากินไม่ได้เนี่ยก็เลยเป็นคนกลัวเมียก็ใช้ให้ซักผ้าอ้อมบ้างซักผ้านุ่งบ้างหุงข้าวบ้างกวาดเรือนบ้างโอ้ที่รับทับที่นอนบ้างกางมุ้งบ้างงานผู้หญิงในครอบครัวทุกอย่างอาชีพคนนี้รับเองเลยทำหมดเพราะว่างานหากินไปหนึ่งเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเขาแล้วหน้าที่ผู้ชายก็ต้องเป็นงานแม่บ้านแล้วตอนนี้วันหนึ่งออกคู่คนแรกออกคู่คนที่สองยังเล็กอยู่ไปอาชีพกำลังไปเปลูกน้อยอยู่เมียเล่นกายกรรมเลิกกลับบ้านกำลังเหนื่อยนี่ข้าวอยู่ที่ไหนพี่ถามอย่างนี้อาชีพก็ชักโมโหที่มาถึงมาตวาดเรากำลังใจเปลูกบอกอยู่ไม่เคยไปหากินเอาเองมันจะมาตวาดไอ้กูล่ะว่างั้นเท่านี้แหละยายเมียแป๊กขึ้นมาแล้วด่าว่าไอ้คนเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณทุกวันนี้ที่ตัวเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นหนังเป็นตัวเป็นตนอยู่ได้แล้วไม่ใช่เพราะข้าวแดงแกงร้อนที่กูเลี้ยงดูปูเสือบักรึกถ้าไม่อาศัยกูที่ไหนมึงจะมีกินมีอยู่มีหัวมีบ้านจะทุกหัวนอนด่าโผอย่างนี้อาชีวะช้ำใจแต่ว่าเรานี่นะกรรมจริงเถอะมาได้เมียอย่างนี้เข้าแย่ไม่เอาละวันนี้ต้องหนีคนอยู่มาได้ไม่ไหวแล้วถูกเมียปากพลาอย่างนี้เข้าไม่ไหวต้องหนีแน่ก็หนีออกไปคืนนั้นหนีเมียทิ้งเมียหนีเก็บเสื้อผ้าได้หนุนทับเตะเนจรจังหวัดตะเวออกไปทีเดียวเวลาตะเวออกไปก็เที่ยวเวียนวนหาคนดับทุกข์ว่าใครเป็นคนที่เป็นคนดับทุกข์ได้ในโลกอยู่ที่ไหนนะคนดับทุกข์เนี่ยเจ้าของแห่งการดับทุกข์ที่มีมนต์เวทมนต์คาถาอะไรศักดิ์สิทธิ์จะดับทุกข์ได้เจียวหาเขาเรียกว่าเขาก็บอกว่ามีอยู่ที่เมืองสาวัตถีวัดเชตวันตรงไปที่นั่นเถอะมีเจ้าตำหนักผู้เป็นเจ้าตำหนักดับทุกข์อยู่นะดับปัญหาครอบครัวดับปัญหาชีวิตร้อยแปดอยู่ที่นั่นค่ะรักษาโรคอยู่ที่นั่นใครไปเลื่อนใจให้ไปวัดเชตวันที่เมืองสาวัตถีอาชีวะก็ไปที่วัดเชตวันพอไปถึงพระภิกษุสงฆ์ก็แนะนำไปเจ้าพระพุทธเจ้าพอเห็นหน้าพระพุทธเจ้าเขาตกใจว่าตายแล้วท่านผู้นี้นั่นเองที่เราเคยพบครั้งหนึ่งยืนยันว่าเป็นผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราไม่เชื่อท่านพระพุทธเจ้าบอกนายอาชีวะในที่สุดเธอก็กลับมาหาตถาคตอีกนะเรานี่เชื่อหรือยังเราเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจอาชีวะเลยมีดวงตาเห็นธรรมขอบวชเป็นพระอรหันต์ตอนนี้ยายเมียหัวหายแล้วก็ชักคิดถึงสิเมื่ออยู่ตัวได้รับความสะดวกจากหัวใช้ต่างที่ข้าพออยู่หายไปมันก็ว่าเงียบเหงาขนาดไม่มีคนใช้ไม่มีคนให้โขกให้จับให้ด่าได้คนเรานะงงเคยด่าเคยว่าใครแล้วจนเคยชินถ้าคนนั้นเกิดมาผ่าไปแล้วก็มันว่าเลยนะเคยด่าเขามันไม่ได้ด่าเคยโขกเขามันไม่ได้โขกอ่ะมันชักว่าเลยขึ้นมาแล้วตอนนี้ชักคิดถึงแล้วเนี่ยตอนอยู่มองไม่เห็นคุณประโยชน์ไอ้ตอนตายชักเห็นคุณประโยชน์แล้วว่าเขาอยู่แล้วก็สะดวกอย่างนั้นข้าวปลาไม่ต้องหุงที่นอนไม่ต้องปัดลูกเต่าไม่ต้องเลี้ยงเขาทำสารพัดแทนเราหมดนี่เราต้องทำเองแล้วตอนนี้คิดถึงตามผัวไม่ได้จะตามกลับมาให้ได้จะไปทำเนาะเอานี่ก็เลยฝากลูกฝากข้าวไว้ให้กับพ่อตัวเองก็ออกเดินทางถามเขามาตลอดทางกันว่า
เห็นคนหน้าตาลักษณะนั้นมันอยู่ที่ไหนเขาก็บอกค่ะบอกเวลานี้ไปบวชแล้วที่วัดเชตวันไปโน่นนางก็จะจังไปหาถึงวัดเชตวันไปถึงก็ไปเฝ้าพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงแสดงธรรมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเป็นพระหลานเอกบวชเป็นนางพิสุณีแล้วโกงทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้เป็นอะไรทั้งหมดวันนี้พอทุกคนเวลาในชั่วโมงนึงไว้จุดตอนเดียวแค่นี้ตอนสองก็เดินหน้าค่อยต่อเดินหน้าวันที่20ค่อยต่อ ในบรรดาบุคคลผู้เป็นฆราวาสที่ได้รับยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์แห่งวงการศาสนานับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้หากนับที่คุณสมบัติก็ไม่มีผู้ใดเป็นเลิศเกินกว่าอาจารย์เสถียรโพธินันทะด้วยท่านผู้นี้เป็นอุดมบุรุษที่น่าอัศจรรย์ในหลายๆด้านสมบูรณ์พร้อมทั้งความสามารถและสติปัญญาจนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์ในวงการศาสนาและตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่